ในครั้งสมัยพุทธกาลมีเด็กชายคนหนึ่งเกิดขึ้นในตระกูลของเศรษฐีซึ่งในคืนที่เขาเกิดนั้นสรรพวุธทั่วเมืองต่างเปล่งแสงเรืองรองสวยงามเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งแม้พระราชาผู้ครองเมืองก็ยังอดแปลกพระทัยไม่ได้เช้าวันรุ่งขึ้นบิดาของเด็กน้อยได้มาเข้าเฝ้าพระราชาและพระองค์ก็ได้ทรงสอบถามถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เกิดเหตุประหลาดสรรพวุธทั้งหลายทั่วพระนครต่างเปล่งแสงช่วงโชติเจ้ารู้หรือไม่รู้พระเจ้าข้ากระหม่อมคาดการว่านั่นเป็นเพราะเมื่อคืนมีเด็กชายคนหนึ่งเกิดขึ้นมาพะยะค่ะเศรษฐีตอบพระราชาไปเช่นนั้นพระราชาจึงตรัสถามเขาต่อไปอีกเขาจะเกิดมาเป็นคนดีหรือไม่หรือว่าจะเกิดมาเป็นโจรร้ายกระหม่อมว่าน่าจะเป็นลางดีมากกว่าพระเจ้าข้าเหตุการณ์เช่นนี้น่าจะเป็นผู้มีบุญมาเกิดถ้าเช่นนั้นข้าจะมอบเงินให้เจ้าเพื่อไปเลี้ยงดูเขาวันละ 1,000 กหาปณะเจ้าจงเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีเพราะข้าเชื่อว่าเขาจะนำสิ่งดีๆมาสู่พระนครของข้าพระราชาตรัสกับเศรษฐีจากนั้นก็มอบเงินให้แก่เขาและยังตั้งชื่อให้กับเด็กชายผู้มีบุญว่าโชติกะที่แปลว่าแสงรุ่งเรืองดั่งดวงอาทิตย์การเวลาผ่านไปโชติกะที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีจนเติบใหญ่บิดาของเขาจึงคิดจะก่อสร้างเรือนให้ในระหว่างที่จะเริ่มก่อสร้างนั่นเองพระอินทร์ก็ได้เสด็จลงมาจากดาวดึงส์เนรมิตปราสาทแก้ว7 ชั้นให้แก่เขาล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วแต่ละมุมของกำแพงทั้ง4 มุมจะมีขุมสมบัติฝังอยู่และมีต้นกัลประพฤกษ์ปลูกอยู่เรียงรายตลอดแนวกำแพงตลอดแนวกำแพงจะมีซุ้มประตูอีก7 ซุ้มแต่ละซุ้มจะมียักษ์และบริวารคุ้มกันอยู่ซุ้มประตูที่1มียักษ์ชื่อยมโมลีและมีไพร่พลยักษ์ 1,000 ตนคอยรักษาการประตูที่2มียักษ์ชื่ออุปละและมีบริวารยักษ์ 2,000 ตนรักษาการซุ้มประตูที่3มียักษ์ชื่อวชิระและมีบริวารอีก 3,000 ตนคอยเฝ้าดูแลรักษาประตูที่4มียักษ์ชื่อวชิระพาหุกับบริวารยักษ์ 4,000 ตนคอยป้องกันดูแลประตูที่5มียักษ์ชื่อสักกตะกับบริวารยักษ์ 5,000 ตนคอยดูแลประตูที่6มียักษ์ชื่อสักกตถะกับบริวารยักษ์ 6,000 ตนคอยป้องกันดูแลและประตูที่7มียักษ์ชื่อทิสามุขะกับบริวารอีก 7,000 ตนคอยคุ้มกันดูแลเมื่อมีบริวารยักษ์คอยดูแลเช่นนี้ก็มั่นใจได้ว่าทรัพย์สมบัติมหาศาลของโชติกะนั้นไม่มีทางจะถูกขโมยไปได้อย่างแน่นอนเมื่อพระราชาพิมพิสารทรงทราบว่าปราสาทของโชติกะนั้นถูกเนรมิตขึ้นโดยพระอินทร์และมีขุมทรัพย์ผุดขึ้นอยู่ทั้ง4 มุมของกำแพงแก้วอีกทั้งยังได้ทราบว่าเขาได้ครอบครองทรัพย์สมบัติมหาศาลพระองค์จึงทรงพระราชทานฉัตรเศรษฐีประจำกรุงราชคฤห์ให้กับเขาและขนานนามเขาว่าโชติกะเศรษฐีครั้นเมื่อโชติกะเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มถึงวัยที่จะครองเรือนเทวดาก็ได้ไปพาหญิงสาวผู้หนึ่งจากดินแดนอุตรกุรุทวีปมาเป็นคู่ครองให้กับเขาเพราะนางเคยได้ร่วมทำบุญกับเขามาก่อนหญิงสาวเดินทางมาพร้อมกับข้าวสาร1 ธนานและกระเบื้อง3 แผ่นซึ่งกระเบื้องทั้ง3 แผ่นนั้นมีไฟส่องแสงสว่างอย่างรุ่งโรจน์เมื่อนางมาถึงปราสาทของโชติกะแล้วทั้งสองก็ได้ครองเรือนกันเวลาที่นางจะหุงหาอาหารนางก็แค่นำข้าวสารนั้นใส่ลงในภาชนะทองคำแล้ววางบนแผ่นกระเบื้องจากนั้นเปลวไฟทิพย์ก็ผุดขึ้นจากกระเบื้องทำให้ข้าวสารสุกและมีกลิ่นหอมกลุ่นเมื่อจะทำกับข้าวก็นำส่วนผสมทั้งหลายใส่ลงในภาชนะทองคำแล้ววางลงบนแผ่นกระเบื้องเช่นกันเมื่อทุกอย่างสุกดีไฟทิพย์นั้นก็จะมอดดับลงไปเองและข้าวสารหรืออาหารที่นางนำมาปรุงนั้นก็จะกลับมาเติมเต็มขึ้นใหม่โดยไม่ต้องไปเสาะหาที่ไหนอีกเลยทั้งสองได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนาจากแก้วมณีและอาศัยแสงสว่างจากแก้วมณีนั้นโดยไม่ต้องพึ่งพาแสงจากธรรมชาติเช่นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์
รวมถึงคบเพลิงคบไฟใดๆทั้งสิ้นทั้งสองอาศัยอยู่บนปราสาทแก้ว7 ชั้นอย่างมีความสุขวันหนึ่งข่าวเรื่องสมบัติอันมากมายมหาศาลของโชติกาเศรษฐีนั้นได้เลื่องลือไปทั่วฝูงชนต่างก็อยากเดินทางมาชื่นชมสมบัติของเขาผู้คนพากันอุ้มลูกจูงหลานมาดูบ้างนั่งวัวเทียมเกวียนมาดูบ้างโชติกาเองก็ไม่ได้หวงแหนแต่อย่างใดเขาเปิดขุมทรัพย์ให้ฝูงชนเหล่านั้นได้ดูซ้ำยังอนุญาตให้พวกเขาเหล่านั้นหยิบเอาสมบัติไปได้ตามใจชอบทำให้ผู้คนมากมายยิ่งพากันแห่แหนมาที่ปราสาทของโชติกาอย่างไม่ขาดสายทว่าก็เป็นที่น่าอัศจรรย์นักเพราะไม่ว่าสมบัติจะถูกหยิบไปเท่าใดก็จะกลับมาเติมเต็มเท่าเดิมทุกครั้งดังนั้นต่อให้ผู้คนมากน้อยแค่ไหนมาหยิบไปสมบัติของเขาก็จะไม่มีวันพร่องไปเลยสักนิดจนกระทั่งผู้คนทั้งหลายได้ครอบครองแก้วแหวนเงินทองไปจนสมใจอยากแล้วจึงไม่มีใครมาที่ปราสาทของโชติกาเศรษฐีอีกเมื่อพระเจ้าพิมพิสารเห็นว่าคนไม่ค่อยมาที่บ้านของโชติกาแล้วพระองค์จึงนึกอยากจะมาชื่นชมปราสาทแก้ว7 ชั้นของเขาบ้างจึงได้ส่งแจ้งข่าวแก่บิดาของโชติกาว่าพระองค์อยากจะไปชื่นชมสมบัติของโชติกาจะได้หรือไม่บิดาของโชติกาจึงรับปากว่าจะมาถามลูกชายให้เมื่อบิดามาสอบถามโชติกาเศรษฐีเขาก็ตอบรับด้วยความยินดีว่าพร้อมที่จะต้อนรับพระเจ้าพิมพิสารขอพระองค์ทรงเสด็จมาได้ตามความสะดวกหลังจากพระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นบุตรเสด็จมายังปราสาทแก้ว7 ชั้นของโชติกาเศรษฐีเมื่อแรกที่มาถึงพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้มีอาจารย์เป็นมิจฉาทิฏฐิและสั่งสอนพระองค์แต่เรื่องไม่ดีทำให้เจ้าชายน้อยใจที่พระบิดาเป็นถึงกษัตริย์แต่กลับได้ประทับอยู่ในปราสาทราชวังที่สร้างจากไม้ส่วนโชติกาที่เป็นเพียงคนธรรมดากลับได้อาศัยอยู่ในปราสาทแก้ว7 ชั้นอันสวยงามและล้ำค่าอีกทั้งยังทรงมีใจอิจฉาริษยาโชติกาที่เขามีทรัพย์สมบัติมากมายซึ่งอาจจะมากกว่าพระองค์ที่เป็นถึงเจ้าชายด้วยซ้ำในใจนั้นพระองค์คิดว่าเมื่อได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เมื่อใดจะทรงมาช่วงชิงสมบัติจากโชติกาเสียให้หมดเมื่อพระเจ้าพิมพิสารเสด็จมาโชติกาก็ต้อนรับเป็นอย่างดีภรรยาของเขานั้นได้หุงหาอาหารจากภาชนะอันแสนวิเศษของเธออีกทั้งยังหุงหาอาหารเลี้ยงเหล่าทหารที่ติดตามพระเจ้าพิมพิสารมาจนอิ่มหนำสำราญโดยที่อาหารนั้นมีปริมาณมากเพียงพอครั้นเมื่อนางมาเข้าเฝ้าถวายการปรนนิบัติพระเจ้าพิมพิสารด้วยการพัดวีด้วยพัดตาลก็ปรากฏว่ากลิ่นจากพระภูษาที่โพกพระเศียรของพระเจ้าพิมพิสารกระทบเข้ากับตาของนางทำให้นางร้องไห้พระเจ้าพิมพิสารคิดว่านางกลัวว่าพระองค์จะทรงมาแย่งสมบัติของโชติกาไปจนหมดจึงรับสั่งว่าไม่ต้องกลัวสิ่งใดพระองค์เพียงแค่มาชื่นชมมิได้คิดจะยื้อแย่งสมบัติเหล่านี้โชติกาจึงรีบตอบแทนออกไปว่านางร้องไห้เพราะแสบตาจากแสงบริเวณที่พระองค์ทรงประทับอยู่และบอกว่าปกติแล้วนางไม่ค่อยจะได้ออกมาเจอแสงสว่างภายนอกนางใช้ชีวิตอยู่แต่กับแสงสว่างจากแก้วมณีเท่านั้นนับเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจแก่พระเจ้าพิมพิสารเป็นอย่างมากจากนั้นโชติกาและภรรยาจึงได้ถวายแก้วมณีวิเศษนั้นแด่พระเจ้าพิมพิสารต่อมาพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเหล่าเวนยสัตว์ในมหานครแห่งนี้โชติกาเองก็อยากจะไปฟังธรรมจึงรีบเดินทางออกจากบ้านไปฝ่ายพระเจ้าอาชาติศัตรูซึ่งเวลานั้นได้แย่งชิงบัลลังก์จากพระบิดามาได้แล้วพอพระองค์ได้ยินมาว่าโชติกาไม่อยู่บ้านจึงวางแผนคิดจะแย่งชิงสมบัติและปราสาทของโชติกามาเป็นของตัวเองเสียพระองค์จึงได้ทรงนำกำลังทหารจำนวนมากบุกไปยังปราสาทของโชติกาแต่พระองค์ไม่รู้ว่าที่นั่นมียักษ์คอยเฝ้าอารักขาสมบัติของโชติกาอยู่ดังนั้นเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูเดินทางไปถึงพระองค์และเหล่าทหารที่ติดตามมาก็โดนยักษ์เล่นงานจนบาดเจ็บกันไปเป็นจำนวนมากพระเจ้าอาชาติศัตรูโมโหมากที่ทำการไม่สำเร็จและยังต้องมาเจ็บตัวอีกจึงทรงตามหาตัวโชติกาหมายจะจับเขามาสำเร็จโทษ
จงไปตามหาตัวโชติกะเศรษฐีให้เจอพระองค์ทรงสั่งกับเหล่าทหารให้ไปสืบข่าวมาว่าตอนนี้โชติกะเศรษฐีอยู่ที่ใดเมื่อรู้ว่าเขาไปฟังธรรมที่อารามของพระพุทธองค์เจ้าชายก็รีบเสด็จตามไปที่พระอารามแห่งนั้นแล้วไปชี้หน้าด่าว่าโชติกะเศรษฐีท่ามกลางหมู่ชนทั้งหลายโดยไม่ได้นึกละอายใจต่อสิ่งใดโชติกะเจ้าแซงทำเป็นคนใจบุญมานั่งฟังธรรมอยู่ที่นี่ที่แท้ก็เป็นคนใจคดสั่งให้บริวารของเจ้าเล่นงานฆ่ากับทหารจนปางตายโชติกะได้ฟังดังนั้นจึงย้อนกลับไปพระองค์เสด็จไปบ้านของข้าพเจ้าหมายจะยึดเอาทรัพย์สินของข้าพเจ้ามิใช่หรือเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงยอมรับว่าคิดเช่นนั้นจริงโชติกะจึงต่อไปสมบัติของข้าพเจ้านั้นหากไม่ยินดียกให้ใครไม่ว่าใครก็ไม่สามารถมาแย่งไปได้แม้แต่เศษได้จากชายผ้าของข้าพเจ้าหากพระองค์ไม่ทรงเชื่อก็ทรงลองเข้ามาแย่งแหวนจากนิ้วของข้าพเจ้าดูเถิดเมื่อได้รับคำท้าทายเช่นนั้นพระเจ้าอาชาติศัตรูก็พุ่งตัวเข้ามาหมายจะแย่งเอาแหวนทั้ง20 วงออกจากนิ้วทั้ง10ของโชติกะเศรษฐีแต่ไม่ว่าจะใช้แรงเท่าใดก็ไม่สามารถยื้อแย่งไปได้เลยสักวงไม่ว่าจะกระโดดยื้อแย่งและใช้แรงแค่ไหนก็ไม่สำเร็จเลยสักครั้งเห็นไหมพะยะค่ะหากข้าพเจ้าไม่ยินดียกให้ใครหน้าไหนก็ไม่อาจแย่งสมบัติไปจากข้าพเจ้าได้พระเจ้าอาชาติศัตรูได้ฟังก็ยิ่งโมโหและท่าทางของเจ้าชายก็ทำให้โชติกะเศรษฐีนึกสังเวชใจจึงรำพึงรำพันกับตนเองทรัพย์พวกนี้เป็นของทางโลกไม่ได้นำความสุขที่แท้จริงมาให้เลยสักนิดทรัพย์ทางธรรมต่างหากเป็นสิ่งที่ประเสริฐเหนือสิ่งใดเมื่อคิดดังนั้นโชติกะเศรษฐีจึงทูลลาพระเจ้าอาชาติศัตรูหม่อมฉันปรารถนาทรัพย์อันประเสริฐมากกว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่หม่อมฉันขอทูลลาบวชพระเจ้าข้าฝ่ายพระเจ้าอาชาติศัตรูพอได้ยินเช่นนั้นก็นึกดีพระทัยเพราะคิดว่าเมื่อโชติกะบวชแล้วพระองค์จะทรงช่วงชิงสมบัติของเขามาเป็นของพระองค์เสียทั้งหมดได้ข้าอนุญาตให้เศรษฐีประจำเมืองอย่างเจ้าได้บวชสมใจเมื่อได้รับอนุญาตแล้วโชติกะเศรษฐีก็ไปขอบวชกับพระพุทธเจ้าครั้นบวชแล้วก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์จนกระทั่งพระโชติกะเถระบรรลุอรหันต์เมื่อพระโชติกะเถระบรรลุอรหันต์ทรัพย์สมบัติอันมากมายมหาศาลของเขาที่ไม่เคยพร่องแม้ใครจะหยิบฉวยไปเท่าใดก็ตามก็กลับมาลายหายไปจนหมดสิ้นอีกทั้งยักษ์และบริวารก็หายไปปราสาทแก้ว7 ชั้นอันสวยงามล้ำค่าก็ค่อยๆกลับคืนลงสู่ผืนดินส่วนภรรยาของเขาเหล่าเทวดาได้มาพาตัวกลับไปยังแผ่นดินเกิดของนางที่อุตรกุรุทวีปและทั้งหมดนั้นทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรูรู้สึกแค้นเคืองเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถครอบครองทรัพย์สมบัติมหาศาลและปราสาทแก้ว7 ชั้นของโชติกะได้ส่วนพระโชติกะเถระนั้นก็ไม่ได้หลงเหลือความอาลัยอาวรณ์ใดๆกับทรัพย์สมบัติเหล่านั้นทั้งสิ้นเพราะเขาได้ทรัพย์อันประเสริฐแล้วซึ่งก็คือทรัพย์ทางธรรมนั่นเอง